ออจิตนี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและนี่คือ Orchid Podcast ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับรายการ Learn and Share รายการที่พวกเราเนี่ยจะนำท็อปปิกที่น่าสนใจต่างๆมาพูดคุยกันเนาะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับมิ้นค่ะ มิ้นค่ะ มิ้นอีกเช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้ออะไรคะพี่มิ้นการไม่รู้ความหมายของชีวิตเราจะมีความสุขได้ไหมค่ะคือต้องบอกก่อนว่าหนึ่งในความปรารถนาของมนุษย์ก็คือการค้นหาความหมายของสิ่งที่ไม่รู้เรามีการให้คำนิยามคำนู้นคำนี้เต็มไปหมดเลยเช่นแบบคำศัพท์นี้หมายความว่าอะไรคำนิยามคืออะไรเนาะถ้าเราค้นหาใน Google เราก็จะเจอแล้วถ้าสิ่งที่เราไม่รู้คือความหมายของชีวิตอะพอจะมีใครหรือว่าซอสไหนไหมที่จะให้คำนิยามหรือให้ความหมายได้ไหมนี่เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะทีนี้พวกเรามาแชร์กันก่อนดีกว่าเนาะว่าความหมายชีวิตสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยคืออะไรสำหรับมิ้นรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเกี่ยวกับความหมายของชีวิตตัวเองเนาะแต่แค่รู้สึกว่าเราเนี่ยจะพยายามใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขรู้แค่ว่าอยากทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขแล้วสิ่งนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าในพาร์ทการงานอะเรารู้สึกว่าเนื้องานที่เราทำก็ตอบโจทย์ตรงนั้นนะแต่ว่าเหมือนกับน้องมิ้นเลยก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความหมายของชีวิตคืออะไรเนาะแต่ว่าคิดว่าสักอายุ50เนี่ยจะรู้แหละ นานไปไหม แต่ความหมายของชีวิตเป็นเรื่องของปัจเจกอะแต่ละคนจะมีการให้ความหมายของการมีชีวิตหรือว่าความหมายของชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไปเนาะบางคนความหมายในชีวิตอาจจะเป็นการมีลูกคนนึงแล้วเลี้ยงเขาขึ้นมาให้เขาได้ใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าอาจจะเป็นการทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้บางคนอาจจะอยากแบบมีชื่อเสียงโด่งดังใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ช่วงชีวิตด้วยซึ่งความหมายของชีวิตเนี่ยพี่มองว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามแบบการรับรู้การเรียนรู้เนาะพวกเราสองคนเพิ่งคุยกันไปว่าเราพูดคุยในหัวข้อนี้บ่อยมากแล้วทุกครั้งที่เขียนสคริปต์มันไม่เหมือนเดิมเลยในสักวันเดียวจริงเพราะว่าเห็นด้วยกับพี่มิ้นมากเลยว่าความหมายชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเลื่อนไหลเนาะคือมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลาแล้วก็ตามสิ่งที่เราเป็นในช่วงนั้นๆด้วยอย่างนี้การรู้ความหมายชีวิตสำหรับน้องมิ้นรู้สึกว่าจำเป็นไหมคะสำหรับมิ้นอะรู้สึกว่าพอได้ยินคำถามเนี้ยรู้สึกว่าในใจอะมี2ด้านก็คือทั้งจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นคือในด้านของความจำเป็นอะคือมิ้นรู้สึกว่าความหมายชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งเหมือนกันที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราสร้างพลังงานสร้างความรู้สึกและอารมณ์ทางบวกให้เราสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขเนาะแต่ขอย้ำว่าเป็นแค่อย่างหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าแรงบันดาลใจพลังงานหรือว่าอื่นๆเนี่ยสามารถเกิดจากสิ่งอื่นๆได้ด้วยแต่ในส่วนของพาร์ทที่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยก็คือมินรู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ความหมายชีวิตได้เพราะว่าการไม่รู้ความหมายชีวิตก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองหรือว่าคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ความหมายชีวิตหายใจกินข้าวนอนหลับจริงใช่อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าจำเป็นต่อชีวิตมากกว่าสำหรับมินมันก็คือปัจจัย4การงานที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่ามองเหมือนน้องมินเลยก็คือมองใน2แง่ว่าจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นเนาะจำเป็นอาจจะเป็นวันที่เรารู้สึกแย่กับชีวิตมากๆอะความหมายของชีวิตอาจจะช่วยเป็นแรงกระตุ้นหรือว่าแรงขับเคลื่อนให้กับเราได้การที่เราตอบคำถามว่าความหมายชีวิตของเราคืออะไรอะแต่ละคนอาจจะตีความแบบหลายแบบมากๆอะแต่มันก็คือการรับรู้ตัวเองการเรียนรู้ตัวเองการรู้จักตัวเองอันนี้ก็คือจำเป็นแต่ถ้าไม่จำเป็นคือถ้าสมมติว่ามีคนมาถามเราว่าความหมายชีวิตของเราคืออะไรอะแล้วเราไม่สามารถตอบคำถามเขาได้อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมเราไม่รู้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าความหมายของชีวิตมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนตัวไหมใช่แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรถ้าตอนนี้เราไม่รู้อันนี้เห็นด้วยมากๆแล้วก็ชอบมากๆเลยคือตอนแรกยังไม่ได้นึกถึงการรู้จักตัวเองแล้วพอพี่มินพูดมาก็เลยจริงนะเพราะว่าแบบนอกจากมันจะทำให้เรารู้แล้วว่าเรามีเป้าหมายอะไรมันยังทำให้เราแบบสามารถที่จะเอาเป้าหมายสิ่งเนี้ยไปใช้ชีวิตให้เราแบบมีพลังงานแล้วก็มีความสุขมากขึ้นได้ใช่เพราะฉะนั้นความหมายชีวิตเป็นอะไรที่ซับซ้อนพวกเรา2คนอาจจะตีความออกมาไม่เหมือนคุณผู้ฟังเนาะเพราะว่าแต่ละคนจะตีความคำเนี้ยแตกต่างกันไปบางคนมองว่าความหมายของชีวิตคือเรื่องของแบบใครส่งเรามาใครสร้างเราเกิดมาทำไมอะไรแบบนี้เป็นคำถามที่แบบมันมีหลายทฤษฎีมากๆเช่นแบบศาสนาก็มีอีกแบบนึงปรัชญาก็เป็นอีกแบบนึงวิทยาศาสตร์ก็เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราสามารถค้นหาความหมายให้กับคำถามของเราได้แต่ถ้าสมมติเป็นในส่วนของ
จิตใจของเราอ่ะเรามีความสุขกับอะไรอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะต้องตอบด้วยตัวเองชอบเกี่ยวกับคำว่าตอบด้วยตัวเองเพราะใช่ว่ามันเป็นของตัวเองจริงๆนะแล้วก็ทีนี้มาคุยกันบ้างดีกว่าเนาะว่าพอเราไม่รู้ความหมายชีวิตตัวเองเนี่ยเท่ากับเราไม่มีคุณค่าจริงหรือเปล่ารู้สึกว่าอันนี้เป็นคำถามที่แบบหลายๆคนเกิดขึ้นในใจนะเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะเราจะรู้สึกว่าพอเราไม่รู้ความหมายชีวิตตัวเองเราก็จะค่อนข้างใช้ชีวิตแบบเหมือนกับเคว้งคว้างนิดนึงแล้วก็แบบเหมือนกับไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปทุกวันเนี้ยเราทำไปเพื่ออะไรพอเราเกิดความสงสัยตรงเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเรามีคุณค่าหรือว่ามีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วน้องมิ้นมองว่ายังไงคะสำหรับมินรู้สึกว่าไม่จริงอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ความหมายชีวิตตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะทำประโยชน์ให้ใครไม่ได้หรืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นจริงๆแล้วแค่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีคุณค่าสำหรับใครหลายคนแล้วอย่างเช่นครอบครัวหรือว่าเพื่อนที่แบบรักเรามากๆอ่ะบางทีเขาอาจจะต้องการเราแล้วการที่เรามีชีวิตอยู่ไปในทุกๆวันโดยที่ไม่รู้เป้าหมายชีวิตไม่ได้รู้ความหมายชีวิตก็ไม่ได้ทำให้ความรักของเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอีกอย่างหนึ่งการแค่ไม่รู้ความหมายชีวิตของตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะว่าไม่ได้ทำให้คนที่รักเราเนี่ยรักเราน้อยลงเนาะแล้วมินก็เลยมองว่าการไม่รู้ความหมายชีวิตตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแต่สำหรับบางคนเข้าใจเลยว่าอาจจะรู้สึกทุกข์เพราะว่ามีมุมมองทางลบต่อตัวเองคิดว่าการไม่รู้ความหมายชีวิตเนี่ยเท่ากับไม่เอาไหนหรืออาจจะรู้สึกเคว้งที่ไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงโลโก้เทอราพีกันด้วยซึ่งจะเป็นท็อปิกที่สำคัญเพราะว่าโลโก้เทอราพีเนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านี้ซึ่งจะพาไปรู้จักกับสิ่งนี้ในหัวข้อถัดๆไปเนาะได้เลยค่ะเห็นด้วยมากๆกับที่น้องมิ้นบอกว่าการที่เราไม่รู้ความหมายในชีวิตอะไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณค่าในตัวเองลดลงหรือว่าทำให้คนอื่นที่รักเราอะเขารักเราน้อยลงคือมันไม่เกี่ยวกันเนาะคือพี่มองว่ามันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่รู้แล้วเราจะไม่มีคุณค่าหรือไม่มีประโยชน์อะการที่เราเกิดคำถามนี้ขึ้นกับตัวเองอาจจะเป็นฟีลแบบเรารู้สึกแย่กับตัวเองที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเราไม่รู้ว่าเรามีความสุขกับอะไรอะไรเงี้ยก็ถือว่าการเกิดคำถามนี้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เราสะท้อนถึงตัวเองว่าตอนนี้ข้างในมันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอยู่เนาะแต่ว่ามันจะมีสักกี่วันที่เรามานั่งถามตัวเองว่าความหมายชีวิตเราคืออะไรอะนานๆทีปีละครั้ง2 เดือนครั้งซึ่งเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นี่นะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะเพราะเราก็ไม่ได้เกิดคำถามนี้ขึ้นกับตัวเองบ่อยๆแต่ถ้ามันเกิดคำถามขึ้นกับตัวเองบ่อยๆอาจจะเป็นสัญญาณที่กำลังบอกอะไรเราอยู่ใช่ค่ะก็เลยลิงก์กับหัวข้อถัดไปค่ะคือถ้าหลายๆคนมองหาความหมายของชีวิตรู้สึกว่าต้องรู้ความหมายชีวิตเป็นเพราะอะไรจากมุมมองของมินเองคิดว่าอย่างแรกเลยคือค่านิยมคือถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไรเราถึงจะมีคุณค่ามินว่าหลายสื่อย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือซีรีส์หรือว่าโฆษณาเพราะว่าใครต่อใครต่างก็นำเสนออยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องนู่นเราจะต้องนี่ถึงจะเรียกว่าดีซึ่งเงื่อนไขในการที่จะมีคุณค่าได้เนี่ยจริงๆแล้วมันเยอะแยะมากเลยนะแต่อย่าลืมว่าคุณค่าของทุกคนน่ะมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะรับรู้และมองเห็นมันไหมมากกว่าอีกอย่างหนึ่งที่มินว่ามีความสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดันเราต้องหาความหมายชีวิตของตัวเองให้เจอก็คือสังคมและคนรอบข้างค่ะเพราะว่ามินว่ามันเป็นเรื่องของความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับอะซึ่งมันเป็นความต้องการพื้นฐานของทุกคนเนาะลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนรู้ความหมายชีวิตทุกคนตั้งใจทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นความหมายชีวิตของตัวเองคือแบบ active productive สุดซึ่งถ้าเราเห็นแบบนั้นแล้วอ่ะคือเป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่อยากเข้าสังคมให้ได้ด้วยการนำสิ่งเหล่านั้นอ่ะมากดดันตัวเองคือเป็นไปได้หรอที่เราจะแบบไม่สนใจใครเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าเราเป็นมนุษย์และมนุษย์เป็นสัตว์สังคมคือถ้าสมมติเราเห็นคนในสังคมส่วนใหญ่ทำแบบเนี้ยก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องทำแบบนั้นเพื่อเป็นหนึ่งกับพวกเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความรู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตให้มีความหมายอ่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่บอกแบบนั้นเลยก็ไม่แปลกเลยค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่มินรู้สึกว่าเพราะสิ่งนี้แหละทำให้เราเกิดคำถามว่าความหมายชีวิตคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดจากความรู้สึกว่างเปล่าในจิตใจของเราค่ะอันนี้ตามที่พี่อีฟนักจิตวิทยาบอกไว้ก็คือการที่เราตามหาความหมายของชีวิตเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความว่างเปล่าที่มันอยู่ก้นบึ้งของตัวเราเอง
ในพื้นที่ของจิตใจเราบางทีอาจจะมีพื้นที่ของความว่างเปล่าตรงนี้อยู่ความว่างเปล่ามันเป็นลักษณะของการที่เราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครต้องการอะไรมีความรู้สึกอะไรเนาะเป็นภาวะที่อยู่ตรงกลางระหว่างความสุขกับความทุกข์ไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์กับอะไรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังสุขกับอะไรแต่ที่รู้คือไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรคนเราเลยมักจะมองหาความหมายของชีวิตในวันที่ว่างเปล่าอาจจะเป็นเพราะวันนี้เรารู้สึกว่างเปล่าหรือเปล่าเราเลยเกิดคำถามนี้ขึ้นกับตัวเองอาจจะเป็นวันที่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ทำไมเราเป็นใครเรามีความสุขกับอะไรนะแล้วเราทุกข์กับอะไรอะไรเงี้ยแบบไม่สามารถตอบคำถามให้กับตัวเองได้ก็เลยพูดคำถามนี้ขึ้นมาคือจริงๆแล้วอ่ะแน่นอนว่าความหมายชีวิตเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะรู้แหละเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับอย่างที่เราบอกไปอ่ะว่ามันสามารถแบบทำให้เกิดอะไรดีๆได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีต่อตัวเองหรือว่าเป็นการที่เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจที่จะใช้ชีวิตทีนี้มาคุยกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะเชื่อมความหมายชีวิตกับความสุขในชีวิตอันนี้ก็เชื่อมได้นะใช่ไหมใช่ใช่ซึ่งเราก็อยากจะมาแชร์กันเนาะว่าจริงๆแล้วความสุขของพวกเราเนี่ยคืออะไรกันบ้างแต่พอน้องมินพูดว่าเราเชื่อมสองคำนี้ด้วยกันอะพี่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดถามว่าความหมายของชีวิตอะไรอะพี่ว่าค่อนข้างตอบได้ยากอะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นความสุขของชีวิตคืออะไรอะมันอาจจะง่ายกว่าอาจจะเริ่มจากการตั้งคำถามว่าความสุขของเราคืออะไรก่อนก็ได้ถ้าในวันนี้เราไม่รู้ว่าความหมายในชีวิตคืออะไรเนาะหลายๆครั้งเราอาจจะเกิดความคิดที่ว่าแบบยิ่งโตความสุขยิ่งลดลงอันนี้เราก็เห็นคอนเทนต์เยอะมากนะที่บอกว่ายิ่งโตความสุขเรายิ่งลดลงอะไรเงี้ยในตอนเด็กแค่ได้แบบนั่งเกาะท้ายกระบะแล้วแบบเหมือนเอาหน้าผึ่งลมให้ลมตีๆแล้วก็หัวเราะไล่กับเพื่อนแล้วนึกภาพออกไหมจริงๆแค่วิ่งเล่นกับเพื่อนเราก็มีความสุขแล้วกระโดดเชือกหรืออะไรแบบนี้ความสุขในตอนเด็กอ่ะมันง่ายแค่นี้เองอ่ะแต่พอโตขึ้นมาโดนถามว่าความสุขคืออะไรเราค่อนข้างคิดนานกว่าตอนนั้นพี่ก็สับสนกับตัวเองนะว่าหรือจริงๆความสุขเรามันต้องยิ่งใหญ่กว่านั้นอะเลยลองนึกถึงเรื่องใหญ่ๆที่เราคิดว่ามันคงเป็นความสุขของเราแหละแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือคำตอบเลยอะเราเฉยๆกับมันมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยกับการลองมานึกถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรากับยิ้มได้เฉยเลยจริงๆแล้วความสุขของเราก็คือเป็นสิ่งเล็กๆเหมือนกับตอนเด็กๆเลยคิดได้ว่าเมื่อเราโตขึ้นอ่ะความสุขมันไม่ได้ลดลงแต่ว่าเป็นเพราะว่าเราไปโฟกัสที่ความทุกข์หรือว่าปัญหาที่ต้องเจอเพราะว่าเราโตขึ้นได้เรียนรู้นู่นนี่นั่นเนาะมีมุมมองที่กว้างขึ้นมีทัศนคติที่พัฒนาขึ้นเราเจอสังคมหลากหลายรูปแบบสำหรับพี่มองว่ายิ่งโตความสุขไม่ได้ลดลงแต่ว่ายิ่งโตยิ่งเห็นความทุกข์ชัดขึ้นมากกว่าชอบวันนี้เพราะว่าเราเคยสงสัยเหมือนกันว่าเราสุขน้อยลงจริงไหมอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้นิยามความสุขแค่แบบต้องยิ่งใหญ่หรือว่าต้องเล็กแค่นั้นแต่ว่าความสุขเป็นเรื่องของส่วนบุคคลณตอนนั้นนะโมเมนต์นั้นเรามีความสุขกับอะไรอันนั้นสำคัญกว่าว่าเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยถ้าต้องตอบว่าความสุขในตอนเนี้ยคืออะไรคงจะเป็นการได้แบบให้รางวัลตัวเองในต้นเดือนด้วยการกินชาบู การกลับมาจากที่ทำงานแล้วเจอแมวมารับที่หน้าประตูหรือว่าการได้ใช้ชีวิตได้ใช้เวลากับครอบครัวถึงจะไม่นานเนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ผ่อนคลายความเครียดในช่วงเวลาหนึ่งหรือว่าการทำมิชชั่นในเกมระบายสีแค่นี้เลยคืออันนี้พี่มินเคยเปิดให้ดู ก็รู้สึกว่าเวลาพี่มินเล่าถึงการทำมิชชั่นในเกมระบายสีอ่ะพี่มินดูแบบว่ามีประกาย ดวงตามีประกายใช่แล้วอย่างน้องมินเองอะค่ะรู้สึกว่าความสุขของตัวเองคืออะไรคะถ้าสำหรับมินเองคือวันนี้จริงๆพวกเราก็ได้พูดคุยกันไปใช่พวกเราได้แชร์กันเนาะว่ามันคืออะไรคือจริงๆตอนแรกที่มีคนถามอะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนมันไม่มีอะไรปิ๊งขึ้นมาเลยอะเรารู้สึกเหมือนกับว่าพอพี่ถามอะว่าแบบความสุขของเราคืออะไรอะรู้สึกว่าตัวเองใช้เวลาคิดนานเหมือนกันนะกว่าจะแบบนึกออกว่ามันเป็นอะไรนะหรือว่าช่วงไหนนะที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็รู้สึกเหมือนพอพยายามนึกถึงแบบในชีวิตประจำวันจริงๆอะก็รู้สึกว่ามันคือการกินข้าว แล้วเราก็อาจจะกินข้าวกับแม่หรือว่ากินข้าวคนเดียวก็ได้แล้วเราดูอะไรบางอย่างที่แบบดูไปด้วยอะอย่างเช่นแบบเปิดรายการดูหรือว่าเปิดพอดแคสต์ฟังกับแม่หรือไม่ก็กินข้าวคนเดียวก็ฟังคนเดียวรู้สึกว่าในช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากenjoy สุดแล้วเนาะใช่มัน enjoy มันเป็นช่วงแบบเหมือนกับเราต้องเป็นช่วงเย็นด้วยนะคือถ้าเป็นตอนเช้าก็ไม่รู้สึกขนาดเนี้ยเหมือนถ้าเป็นตอนเย็นมันเหมือนกับเราทำงานหรือว่าเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆมาในวันนึงเนาะมันก็จะเกิดความรู้สึกเหนื่อยบ้างหรืออะไรเงี้ยซึ่งพอแบบเราได้มีโมเมนต์นั้นอะโมเมนต์ที่เป็นของตัวเราเองจริงๆอะเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขมากๆเลยอะไรอย่างนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะลองตอบคำถามก็ได้ค่ะว่าในช่วงเวลา1 วันอะกิจกรรมไหนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสุขของเราคือแบบช่วงดาวไทม์ของเราเนี่ยแหละเนี่ยช่วงเวลานี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกดีได้นะว่าใน1 วันเราไม่ได้เจอแค่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวอะยังมีโมเมนต์ที่อย่างน้อยทำให้เราได้พักจากเรื่องนั้นบ้าง
แล้วบางทีอ่ะคือการที่เราตระหนักรู้แล้วอ่ะว่าความสุขของเราคืออะไรอ่ะบางทีมันเหมือนกับคำถามที่ว่าความหมายชีวิตของเราคืออะไรอ่ะมันหายไปเลยอ่ะเพราะว่าเราเอนจอยแล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลานั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่พี่มิ้นแชร์มาว่ายิ่งโตยิ่งเห็นความทุกข์ชัดขึ้นอันนี้อยากพูดถึงอีกรอบนึงเพราะว่ารู้สึกชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับด้วยสิ่งหนึ่งอ่ะคือความคาดหวังอ่ะ อันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งหนึ่งมากๆเลยที่ทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยความรู้สึกที่แบบทุกข์มากขึ้น คือจริงๆแล้วมันทุกข์มากขึ้นไหมอย่างที่พี่มิ้นบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่100%แต่ว่าเหมือนกับมันมีปัจจัยอะไรบางอย่าง ซึ่งมิ้นรู้สึกว่าปัจจัยนั้นอะมันคือความคาดหวังที่ทำให้เราไม่มีความสุข เหมือนกับเราคาดหวังตัวเองเยอะอะว่าเราจะต้องรู้เราจะต้องแบบโหทำสิ่งที่มีประโยชน์การงานของเรามันคือต้องใช่มันคือ นึกออกไหม มันก็เลยเหมือนกับว่าไอ้ตรงเนี้ยความคิดต่างๆ มันมาทำลายความสุขของเรา ซึ่งจริงๆเราก็อย่างที่พวกเราพูดไปว่าบางครั้งการไม่รู้อาจจะไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นก็ได้ แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยพวกเราแบ่งปันกันไปเนาะว่าความสุขของแต่ละคนคืออะไร ทีนี้อยากถามพี่มิ้นด้วยค่ะว่าการมีความสุขสำหรับพี่มิ้นอะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง สำหรับพี่เองพี่รู้สึกว่าความสุขขึ้นอยู่กับความพอใจ ถ้าเราพอใจกับชีวิตนะตอนเนี้ย สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตอย่างที่เราคุยกันไปอ่ะ คงจะสร้างความสุขให้เราได้เลยอะแบบที่เราไม่ต้องไปหาอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอ่ะ พี่จะชอบสังเกตตัวเองว่า ตอนเนี้ยสิ่งที่เรามีเราเป็นเราทำคืออะไร แล้วเรา appreciate มันหรือเปล่า เราชอบในการทำมันหรือเปล่า ถ้าเราชอบอ่ะ เราก็มีความสุขแล้วอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ฝืนใจตัวเองหรือว่าบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำอันนี้สำคัญมากๆเลย คือจริงๆก็คล้ายๆกับมิ้นเหมือนกันนะที่รู้สึกว่าการที่เราแบบมาสำรวจตัวเองว่าตอนนี้สิ่งที่เราเป็นทำมันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วเรามีความสุขกับมันไหมถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันใช่มันโอเค ก็ทำแบบนั้นต่อ ซึ่งมิ้นก็ว่ามันก็เป็นการใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆอย่างมีแรงใจนะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มินรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรมินรู้สึกว่าคำแรกที่ขึ้นมาในหัวคือ เราต้องอยู่อย่างมีความสุขให้ได้ภายใต้เงื่อนไขต่างๆในชีวิตของเราอะคือรู้สึกว่าทุกคนอะจะมีชีวิตที่แตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตต้นทุนชีวิต คือทุกคนมันจะแตกต่างกัน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้เราจะเกิดทุกข์แหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากลับมาที่ตัวเองว่าแล้วเราจะมีความสุขยังไงภายใต้เงื่อนไขนี้อะถ้าเราทำได้ก็คือเรามีความสุขแล้วใช่แต่ถ้าสมมติเรามีความแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะเราต้องใช้ชีวิตให้ได้แบบนั้นอะเอฟเฟกต์กลับมาก็คือแน่นอนความทุกข์เพราะเราไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่าเงื่อนไขในชีวิตภายใต้เงื่อนไขในชีวิตเนี่ยเราต่างกันอย่างที่บอกเนาะว่าบางทีความหมายชีวิตเนี่ยมันก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับปรัชญาเนาะพี่ก็เลยมีปรัชญานึงมาแชร์ค่ะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจิตวิทยาเนาะแต่รู้สึกว่าอยากแชร์จังเลยอะไรอย่างนี้คุณผู้ฟังอาจจะเคยอ่านหรือว่าเคยเห็นบ้างชื่อว่าอิคิไกค่ะปรัชญาของเหตุผลในการมีชีวิตอยู่อันนี้มินได้ยินครั้งแรกจากพี่อีฟค่ะเป็นหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์เคนโมงิค่ะมีชื่อว่า The Little Book of Ikigai The Secret Japanese Way to Live a Happy and Long Life ค่ะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวแบบร้อยปีเลยเขาก็เลยไปสำรวจว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยมีอายุยืนยาวเนาะก็มีกฎความสุข4ข้อด้วยกันค่ะข้อ1ที่เขาบอกเลยก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่เหมือนที่พวกเราคุยกันไปเลยว่าความสุขเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตเช่นแบบการตื่นมาเห็นแมววิ่งเล่นแล้วต้องไปเก็บแมวอะไรอาจจะเป็นความสุขเล็กๆที่มันไม่ต้องยิ่งใหญ่เลยอะไรเงี้ยหรือว่าการดื่มด่ำอากาศตอนเช้าข้อ2ค่ะคือไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตที่มันจะจบสิ้นลงเมื่อไปถึงเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งเวลาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วอ่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะจบลงอ่ะแต่มันจะต้องมีเป้าหมายต่อไปใช่ไหมให้เราทำไปเรื่อยๆเนาะเขาก็เลยบอกว่าให้เราลองตั้งเป้าหมายระยะสั้นเรื่อยๆแล้วก็มีเป้าหมายระยะยาวให้เราทำด้วยใช่ข้อ3ค่ะนี้พี่ชอบมากก็คือการสร้างความสมดุลจากองค์ประกอบ4อย่าง1ก็คือให้เลือกทำในสิ่งที่เรารักข้อ2คือเลือกทำในสิ่งที่โลกกำลังต้องการหรือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้ใครบางคนข้อ3ก็คือการเลือกทำในสิ่งที่สร้างคุณค่ากลับมาให้ตัวเองได้สุดท้ายก็คือเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดอันนี้คือสมดุลจากองค์ประกอบ4อย่างเขาบอกว่าถ้าเราบวกสิ่งที่เราทำแล้วเรารักกับสิ่งที่เราทำแล้วเราถนัดมันจะกลายเป็นความหลงใหลหรือว่า passion ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักบวกกับทำในสิ่งที่โลกกำลังต้องการมันจะเป็นหน้าที่หรือว่า mission ถ้าเราทำในสิ่งที่โลกกำลังต้องการบวกกับทำในสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเองมันจะกลายเป็นงานหรือ vacation สุดท้ายค่ะถ้าเราทำในสิ่งที่เราถนัดบวกกับทำในสิ่งที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองจะกลายเป็นอาชีพหรือ profession ซึ่งพี่มองว่าจริงอย่างที่เขาบอกนะคือเราต้องสร้างสมดุลให้กับ
ตัวเองด้วยถ้าเราทำให้คนอื่นแต่เราไม่ได้คุณค่าอะไรกลับมาเลยแน่นอนว่าเราจะเกิดความทุกข์ในใจขึ้นแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันมีประโยชน์จริงไหมทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราได้คุณค่าอะไรกลับมาเลยหรือว่าเราทำในสิ่งที่เรารักแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องการเลยอ่ะคือแบบอาจจะรักนะแต่ว่าไม่ใช่ในแง่ดีอ่ะเป็นการกระทำในแง่ที่ไม่ดีเนาะมันก็จะรู้สึกทุกข์กับตัวเองอีกว่าฉันทำไปแล้วมีใครต้องการสิ่งนี้หรือเปล่าแล้วก็ความสุขข้อสุดท้ายเลยของเขาก็คือทุกอย่างอยู่ในตัวของมันเองค่ะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความพิเศษเป็นของตัวเองมีเหตุผลของการเกิดมาแล้วก็มีคำตอบในการเกิดมาในแบบของตัวเองอันนี้ก็เป็นอะไรที่สนับสนุนว่าความสุขและความหมายของชีวิตอ่ะเป็นอะไรที่เราตอบได้แค่คนเดียวแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยพี่มิ้นแชร์เกี่ยวกับอิคิไกเนาะซึ่งเป็นปรัชญาหนึ่งเกี่ยวกับความหมายชีวิตเรามิ้นนึกถึงหนังสือเล่มนึงที่มิ้นเคยอ่านแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่อ่านนานแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนจำเนื้อหาอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าคิดว่ามันดีมากๆเลยก็คือ The 5 Secrets You Must Discover Before You Die ก็คือความลับ5ข้อที่คนต้องค้นให้พบก่อนตายซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเหมือนอันนี้จริงจังเลยนะคือเขาอะไปเหมือนกับรวบรวมทำการศึกษาทำการวิจัยเลยจริงจังว่าในหมู่คนที่อายุเยอะแล้วอะถ้าสมมติว่าเขาอยากจะบอกอะไรได้ว่าสิ่งที่ควรค้นให้พบอะก็คือความสุขและความหมายชีวิตคืออะไรอะจริงๆแล้วด้วยความที่คนที่อยู่ในวัยชราแล้วอะเหมือนกับว่าเขาจะผ่านชีวิตมาเยอะเนาะมันก็เลยเหมือนได้ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็ตกผลึกจริงๆอะซึ่งมินรู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันอาจจะแบบอ่านแล้วทำให้หลายๆคนอะรู้ความหมายแล้วก็ความสุขของชีวิตตัวเองได้อันนี้คุณผู้ฟังอาจจะต้องแบบลองไปหาอ่านเนาะทั้ง2เล่มเลยอาจจะได้แง่คิดที่ต่างกันแต่ว่าอาจจะเป็นการที่ทำให้คุณผู้ฟังหาคำตอบให้กับตัวเองได้ว่าตอนนี้ความหมายของชีวิตของเราคืออะไรคือจริงๆแล้วบางครั้งอย่างที่เราบอกเนาะว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำตอบที่เราต้องตอบด้วยตัวเองก็จริงแต่ว่าบางครั้งการที่เราไม่มีความรู้หรือว่าข้อมูลอะไรเลยอ่ะมันก็ทำให้เรานึกอะไรไม่ออกเหมือนกันนะเหมือนกับหัวสมองมันว่างเปล่าอ่ะว่าแบบเราจะเอาจุดไหนมาดีหน้าอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าการที่เราไปอ่านหรือว่าไปฟังอะไรมาบางครั้งมันก็เหมือนกับเป็นลิสต์ให้เราเหมือนกันนะว่าแบบอันไหนที่ใช่เรามากที่สุดอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันไม่ผิดนะแล้วก็มันเป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะทำให้เจอเร็วขึ้นแล้วก็อย่างที่มิ้นเกริ่นไปในช่วงตอนแรกคือแอบเกริ่นไปเล็กน้อยเกี่ยวกับคำว่าโลโกเทอราพีเนาะมันคือการบำบัดทางจิตวิทยารูปแบบหนึ่งที่อยากจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักค่ะที่มาค่ะก็คือวิกเตอร์แฟรงเคิลเนี่ยเป็นผู้พัฒนาทฤษฎีนี้คือมันเป็นทฤษฎีการบำบัดทางจิตวิทยาที่เรียกว่าโลโกเทอราพีเนาะซึ่งแบ็กกราวน์เนี่ยก็คือเขาเคยถูกขังในค่ายกักกันนาซีแล้วรอดชีวิตซึ่งการที่เขาต้องอยู่ในสภาวะนั้นน่ะคือจะต้องเจอกับความโหดร้ายจะต้องเจอกับการทำร้ายทารุณกรรมต่างๆแต่เขาก็เลือกที่จะดูแลแล้วก็ปลอบโยนนักโทษในนั้นไม่ให้ฆ่าตัวตายซึ่งเขาค้นพบว่าคนที่ไม่ทิ้งเป้าหมายและความหมายชีวิตของตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไปมากกว่าแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับทฤษฎีนี้เนี่ยคือจากเว็บไซต์ Very Well Mind เขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่าวิกเตอร์น่ะจะเชื่อว่าแรงจูงใจในการใช้ชีวิตมาจากความต้องการที่จะค้นหาความหมายชีวิตของทุกคนเนี่ยมีความหมายได้แม้จะอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายและข้อต่อมานะคะก็คืออันนี้มินชอบมากเลยที่เขาเขียนเอาไว้ว่าภายนอกเนี่ยพรากทุกอย่างจากเราไปได้ยกเว้นอิสรภาพอิสรภาพที่พูดถึงเนี่ยก็คืออิสรภาพในการเลือกว่าเราจะมีทัศนคติแบบไหนต่อสถานการณ์ที่พบเจอซึ่งวิกเตอร์เนี่ยเขาเชื่อว่าเวลาเราเปลี่ยนภายนอกไม่ได้เราจะต้องกลับมาเปลี่ยนที่ภายในเพราะว่าเขาต้องถูกกักขังไว้อะเนาะแต่ว่าเขาก็สามารถทำให้คนอื่นที่ถูกขังเหมือนกันรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายขึ้นมาได้อะในสภาวะแบบนั้นอะใช่คือจริงๆมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยเนาะแต่ว่าคิดว่าดีจริงๆแหละเหมือนกับเขามีแรงพลังใจที่ดีมากๆเลยในการที่จะทำแบบนี้เนาะแล้วก็ในทฤษฎีนี้เนี่ยในจุดประสงค์ของโลโกเทอราพีเนาะก็คือสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้จิตวิญญาณเอาชนะความทุกข์ยากในชีวิตไปได้ซึ่งประกอบไปด้วย3ขั้นตอนค่ะก็คือ de-reflection ก็คือให้คุณเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสจากตัวเองเป็นโฟกัสคนอื่นเพื่อให้คุณไม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิตกกังวลกับปัญหาและอย่างที่2ค่ะก็คือ paradoxical intention ซึ่งในวิธีนี้เนี่ยก็จะลองให้คุณอะลองนึกถึงสิ่งที่คุณกลัวที่สุดคือมินว่ามันเหมือนกับเป็นการที่ให้เราเตรียมใจและทำใจอะว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่เราจะเจอได้อะคืออะไรแล้วก็อย่างที่3ค่ะก็คือ Socratic Dialogue อันนี้ก็คือจะให้คุณลองสำรวจตัวเองโดยการสังเกตและตีความถึงสิ่งที่ตัวเองพูดว่าเวลาเราพูดเนี่ยเรามีแพทเทิร์นในการอธิบายสิ่งต่างๆยังไง
แล้วก็ต่อมาค่ะก็คือแนวคิดของโลโก้เทอราพีเนาะก็คือจะให้ความสำคัญกับ3สิ่งอันนี้จากเว็บไซต์ของ Viktor Frankl Institute ค่ะก็คืออย่างแรกค่ะคือ freedom of will ก็คือการมีอิสระในการตัดสินใจในการสร้างจุดยืนของตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอย่างที่2ค่ะก็คือ will to meaning คือทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ซึ่งการค้นหาเป้าหมายชีวิตเนี่ยจะเป็น1แรงจูงใจในการใช้ชีวิตและอย่างสุดท้ายค่ะก็คือ meaning of life ก็คือความหมายชีวิตเนี่ยเป็นความจริงที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละคนคือจากที่มินแชร์มามินรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกก็คือรู้สึกว่าโลโก้เทอราพีเนี่ยเหมือนกับเน้นเกี่ยวกับการให้เรารู้ความหมายชีวิตของตัวเองเนาะแต่มินคิดว่าพอมาอ่านเกี่ยวกับ will to meaning แล้วอะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นตรงที่ว่าคือเขาบอกไว้เลยว่าแบบมันเป็นแค่อย่างหนึ่งเท่านั้นเนาะในการที่จะสร้างแรงจูงใจในการใช้ชีวิตให้กับเราเพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีก็อาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ใช่เพราะว่ามีอย่างอื่นที่เป็นแรงจูงใจในการใช้ชีวิตด้วยมาถึงหัวข้อที่สำคัญเหมือนกันเนาะคือเราจะจัดการความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่รู้ความหมายของชีวิตจริงๆคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความหมายชีวิตเนาะคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันเป็นการให้ความสำคัญน่ะคือสำหรับบางคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เขาก็อาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันได้โดยที่ไม่รู้สึกทุกข์เลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันเนาะว่าแล้วถ้าเราให้ความสำคัญกับมันและเราอยากที่จะอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่รู้ความหมายของชีวิตเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างอย่างแรกค่ะมินรู้สึกว่าเราต้องลดความคาดหวังต่อความหมายชีวิตลงคืออยากแชร์ต่อค่ะมีเพื่อนมินคนนึงที่ส่งสารคดี10 Years with Hayao Miyazaki มาให้แต่มินยังไม่ได้ดูเลยนะแต่เพื่อนบอกว่าดูแล้วรู้สึกว่าชอบเขาทึ่งในตัวเขามากๆทำให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็มีความหวังขึ้นก่อนอื่นบอกกันค่ะว่าฮายาโอะมิยาซากิเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เป็นเจ้าของสตูดิโอจิบิเนาะก็คือสร้างอนิเมะที่ดีมากมายเลยคือเพื่อนบอกว่าเขาอะเป็นคนธรรมดาที่เก่งมากซึ่งมินชอบคำนี้เพราะให้ความรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้พิเศษหรือว่าไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีคุณค่าหรือไม่มีความหมายถ้าสมมติว่าเราใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำแล้วสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้นั่นก็อาจจะเป็นความหมายหนึ่งในการมีชีวิตแล้วอันนี้นึกถึงซีรีส์ The Gifted ที่เพิ่งดูจบไปอะไรเงี้ยคือพอใช้คำนิยามว่า gifted ให้กับเด็กเก่งหรือว่ากลุ่มเด็กที่เขารู้สึกว่าเนี่ยคือเด็กพิเศษขึ้นมาแล้วอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนอื่นอะจะแบบไม่เก่งหรือว่าไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันเป็นคำนิยามที่คนคนนึงหรือว่าองค์กรนึงให้กับเด็กคนนึงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งพี่มองว่าแบบถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าเด็กที่อยู่ในห้องกิฟต์เองอ่ะก็รู้สึกเหมือนกันว่าตัวเองได้รับ privilege บางอย่างที่มันไม่ถูกต้องแล้วเด็กคนอื่นอาจจะต้องถูกทอดทิ้งเพราะเด็กกลุ่มที่เขาเรียกว่าเด็กพิเศษซึ่งพี่มองว่าคำว่าเก่งไม่เหมือนกันธรรมดาไม่เหมือนกันที่น้องมินชอบคำว่าเขาเป็นคนธรรมดาที่เก่งมากพี่มองว่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าเด็กที่ธรรมดาที่ไม่ได้อยู่ในห้องกิฟต์แบบนั้นอ่ะก็เป็นคนที่เก่งมากเหมือนกันแต่บางทีอาจจะหลงลืมตัวเองไปว่าฉันก็ไม่ดีในแบบของฉันหรือว่าคนรอบข้างมองว่าเก่งศิลปะไม่ดีเก่งคณิตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่าทุกคนควรจะรู้ว่าตัวเองมีข้อดียังไงแล้วคนอื่นก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินเขาว่าเขาเก่งอันนี้คือเขาไม่เก่งแต่ทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกันใครจะไปรู้ว่าคุณฮายาโอะตอนนี้จะเป็นแบบโหเจ้าของสตูดิโอที่แบบยิ่งใหญ่มากๆในตอนนั้นในวัยเด็กของเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาที่แบบไม่ได้รับสปอตไลท์อะไรเลยจากคนรอบข้างแต่วันนี้เขาสามารถแบบสร้างสปอตไลท์ให้ตัวเองได้โดยที่เขาใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละคืออันนี้ชอบมากๆเลยแล้วก็คิดว่าอยากไปดูบ้างเลยเรื่องนี้แต่ว่าดีมากนะแบบคือเหมือนแบบเขามีการสอบวัดระดับบางอย่างเพื่อแยกเด็กพิเศษออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รับ privilege สุดๆเลยนะแบบห้องพักแยกทานข้าวก่อนใครแต่งตัวอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมพอเกิดความไม่เท่าเทียมปุ๊บเด็กจะตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านั้นว่าแล้วทำไมต้องมีสิ่งอะไรเหล่านี้แยกอะไรคือเกณฑ์ตัดสินว่าคนนี้เก่งคนนี้พิเศษคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เรามองให้เห็นมองให้กว้างเนาะว่าตอนนี้เรากำลังแบบเหมือนกับถูกขังอยู่ในค่านิยมที่เราจับต้องไม่ได้นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยการที่เรารู้ให้ได้ว่าตอนนี้เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราถูกขังอยู่ในค่านิยมนั้นจริงๆเพราะเราไปเผลอยึดติดกับสิ่งนั้นจริงๆมินก็คิดว่าการกลับมาตระหนักรู้แล้วก็ยอมรับว่าเราเป็นแบบนั้นอยู่ก็จะช่วยให้หาทางแก้ได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ
อย่างที่สองค่ะก็คือเปิดใจให้กับความหลากหลายของความหมายชีวิตเพราะว่าความหมายชีวิตอะเอาจริงๆแล้วมันจะเป็นอะไรก็ได้เนาะคือมีโค้ดหนึ่งที่ชอบค่ะเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ความหมายชีวิตงั้นใช้ฉันเป็นเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคุณก็ได้เอ้ยมันดูน่ารักใช่คือมันเป็นคำพูดของคนนึงต่ออีกคนนึงที่ฟังดูน่ารักเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยความหมายชีวิตจะเป็นคนก็ได้เป็นสัตว์ก็ได้เป็นงานก็ได้และอาจจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามช่วงเวลาในชีวิตด้วยก็ขอให้เปิดใจกับความหลากหลายนั้นอย่างที่3ค่ะก็คือหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือมิ้นแอบมีความเชื่อเล็กๆว่าทุกคนต่างต้องการสิ่งบางอย่างอะที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้สำหรับบางคนที่แบบ have no idea สุดๆว่าฉันทำทุกอย่างไปเพื่ออะไรเพื่อใครเพราะงั้นการค้นหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยก็อาจจะช่วยได้คือมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญมันมีคุณค่ามากพอที่จะใช้ชีวิตต่อเพื่อสิ่งนั้นคืออันนี้อยากแชร์ค่ะว่าเคยอ่านทวิตหนึ่งใน Twitter เนาะคือเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อก็คือแล้วใครจะให้อาหารแมวเคยเห็นอันนี้เหมือนกันคือแบบเหมือนเป็นฟิลแบบเขาหันไปเห็นน้องแมวพอดีแล้วเขาก็เห็นแบบแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วจะมีใครที่สามารถรักแล้วก็ดูแลน้องแมวได้ดีเท่าตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่แหละคือแบบสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนแต่ก็ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราเองซึ่งจริงๆแล้วอันนี้อาจจะเป็นไอเดียหนึ่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยอย่างที่เราบอกอาจจะเป็นเฮ้ยชีวิตนี้อยากไปดูคอนเสิร์ตของวงนี้สักครั้งที่เราชอบหรืออะไรก็ได้ซึ่งแบบเนี่ยแหละมันอยู่ที่ว่าเรานิยามจริงๆเนาะแล้วก็ข้อ4ค่ะคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตในวันที่เราเกิดคำถามมาว่าเราเกิดมาทำไมความหมายชีวิตคืออะไรอาจจะเป็นวันที่เรารู้สึกล่องลอยแล้วก็ไร้ที่ยึดเกาะเนาะลองตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองมันจะเหมือนการที่เราให้ตัวเองได้ยึดเกาะแล้วก็เบี่ยงเบนตัวเราออกมาจากความรู้สึกแย่ๆอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาโดยตลอดแต่ไม่เคยได้ทำเลยอะหรือลองทำสิ่งที่เราสนใจลองใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายให้กับตัวเองเช่นเราอยากเรียนจิตวิทยาแต่ว่าตอนนั้นไม่สามารถเรียนได้เพราะที่บ้านไม่ให้เรียนอย่างเงี้ยลองตั้งเป้าหมายว่าเราจะเรียนคอร์สเรียนจิตวิทยาอย่างน้อย1คอร์สต่อเดือนไม่แน่ว่าเราอาจจะค้นพบความหมายของชีวิตคืออะไรก็ได้ในระหว่างที่เราทำแบบมิชชั่นให้กับตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเนาะว่าบางทีเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะมันก็เหมือนกับเราว่างเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราออกไปทำอะไรบางอย่างมันก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งอ่ะมันอาจจะซ่อนอยู่ในหลายๆสิ่งที่เราทำก็ได้อะไรแบบนี้จริงๆการที่เราทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เรามองว่ามันธรรมดามากมันคงไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาแน่ๆแต่บางครั้งการที่เราแค่ก้าวออกไปข้างนอกอ่ะมันอาจจะได้อะไรในสิ่งที่เราไม่รู้ตัวก็ได้อย่างเช่นเพื่อนพี่คนนึงเขาชอบไปคาเฟ่ทุกคนก็มองแค่ว่าเขาคงไปแค่ถ่ายรูปแล้วก็กินกาแฟอะไรเงี้ยแต่เขานั่งแล้วเขานึกอะไรได้เยอะจากตรงนั้นเลยอ่ะคืออาจจะด้วยบรรยากาศด้วยเสียงด้วยคนที่เขาไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยเขาเลยได้มีเวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็สุดท้ายเลยค่ะคือลองระบายออกไปน้องมิ้นเคยไหมที่เรากำลังคุยกันเรื่องแบบทั่วไปเบสิกมากๆแล้วอยู่ๆมันก็เข้าสู่แบบ deep conversation เฉยเลยอ่ะ นั่นแหละค่ะใช้โอกาสนั้นในการคุยกับคนที่เราไว้ใจคนที่เราคุยด้วยได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นการเปิดท็อปิกมาว่าเธอว่าความหมายชีวิตคืออะไรอะไรเงี้ยซึ่งแบบอันนี้ต้องเกิดจากการเรียนรู้และการสังเกตด้วยนะว่าคนเนี้ยเราสามารถคุยได้ไหมเพราะว่าบางคนเราก็ไม่ได้เข้าสู่ประโยคประมาณนี้บ่อยๆอ่ะแต่ก็จะมีคนที่อยู่ๆเราก็เข้าประโยคเหล่านี้เฉยเลยอ่ะจากเรื่องธรรมดาเช่นแบบชอบกินอะไรเงี้ยคือมันเบสิกมากอ่ะแล้วอยู่ๆมันก็ไปจริงจังอะไรเงี้ยลองถามเขาแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันจริงๆไอ้ความรู้สึกหรือความคิดเบื้องลึกของเราอ่ะอาจจะออกมาเพราะเราอยู่กับคนที่เราไว้ใจหรือว่าอยู่กับคนที่เราสนิทใจอะไรเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะมินรู้สึกว่ามินอ่ะชอบข้อนี้มากๆเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้แค่กับเรื่องการหาความหมายชีวิตได้อย่างเดียวนะแต่ว่ามันใช้ได้ตลอดเลยไม่ว่าเราจะมีความทุกข์เราจะมีความเศร้าความรู้สึกทางลบอะไรคือการที่เราคุยกับคนอื่นอ่ะบางครั้งปัญหาที่เราเผชิญอยู่อ่ะเหมือนกับคนที่เผชิญปัญหาจะมองไม่เห็นรอบด้านหรอกเพราะฉะนั้นการที่เราลองเอาตัวเองออกไปคุยกับคนที่เราไว้ใจได้บางทีเขาอาจจะให้มุมมองอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าว่ะตอนแรกเราไม่ได้คิดมุมนี้เลยอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เหมือนกับการทำสคริปต์ของเราเลยเนาะว่าเวลาเราพูดคุยกันอ่ะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยข้อที่อีกคนนึงเพิ่มมามันก็ไม่ใช่อะไรที่เราคิดในตอนแรกเลยนี่นาอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเลยทำให้การพูดคุยกับคนอื่นอ่ะมันอาจจะช่วยเราได้เป็นมุมมองแบบ360องศานะแบบเรากับเขาบวกกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้วงกลมอะไรอย่างงี้แต่พี่ชอบคิดว่าคนที่พี่คุยด้วยที่พี่ไว้ใจอ่ะเขาเป็นแมวที่มีสายตาในการมองมากกว่าเราจำไม่ได้ว่าเคยเห็น
เกร็ดความรู้หนึ่งที่เขาบอกว่ามนุษย์มองได้180องศาใช่ไหมก็คือแนวแบบแนวระนาบเราแต่แมวมองได้กว้างกว่านั้น คือสามารถมองไปถึงพี่เคยสงสัยว่าทำไมแมวมันดูเห็นเราอะอะไรเงี้ยหันหลังอยู่อะไรเงี้ยแต่คือมันจริงๆอะงั้นแสดงว่าหลายๆครั้งแมวก็อาจจะรู้แหละว่าเราเรียกหรือว่าเราอยากที่จะยุ่งด้วยแต่ว่าก็หันไปทางอื่นแต่จริงๆก็เห็นเราอยู่นะแต่ก็ไม่สนใจอะไรแบบนี้ร้ายมากคนนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่คิดว่าทำได้เลยคือการที่เราระบายออกไปหรือว่าลองแบบถ้าสมมติเราค้นหากับตัวเองแล้วเราไม่รู้เลยคืออะไรอะไรเงี้ยเราลองแชร์กับเพื่อนๆอ่ะอาจจะทำให้เราค่อยๆเปิดใจแล้วก็สะกิดอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในใจเราออกมาได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็อยากเสริมค่ะนิดนึงว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงคนรอบข้างซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่แบบมีคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจได้แต่ว่ามินเลยอยากเสนออีกทางเลือกหนึ่งที่พวกเราพูดกันบ่อยๆนั่นก็คือการพบผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งอ่ะคือการที่เราจัดการอะไรบางอย่างในตัวเองไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดเพราะฉะนั้นการไปพบผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้ว่ามันควรที่จะทำยังไงหาคำตอบยังไงมันก็อาจจะดีกว่าที่คุณจะได้รู้จักตัวเองจากตรงนั้นการที่เราไปพบผู้เชี่ยวชาญบางครั้งเรารู้สึกว่าคำถามที่เขาถามเราอะไรเงี้ยดูธรรมดามากเลยเราจะเสียเวลามาคุยกับเขาทำไมแต่ว่าคำถามเหล่านี้มันจะค่อยๆลีดเราไปสู่คำตอบที่เราอยากได้ในแบบที่เราจะต้องตอบด้วยตัวเองคือเขาไม่ได้ลีดเราแต่เราเนี่ยแหละแบบลีดตัวเองไปเรื่อยๆพี่มองว่าตรงนั้นแหละคือสำคัญมากๆคือเขาจะมีการตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเราเองอันนี้ชอบมากๆเลยคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการที่เราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันคือการที่เราถามเขาแล้วเขาให้คำตอบเรามาเลยซึ่งจริงๆเราไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นการที่อย่างที่พี่มิ้นบอกเลยก็คือการตั้งคำถามให้เราไปเจอสิ่งนั้นอะด้วยตัวเองอย่างนี้เราจะค้นหาความหมายชีวิตตัวเองได้ยังไงบ้างคะน้องมิ้นสำหรับมินนะคือค้นหาไปเรื่อยๆจากการใช้ชีวิตในทุกๆวันนี่แหละเพราะว่าระหว่างทางอันนี้จริงๆพี่มินก็พูดไปด้วยว่าระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะทำอะไรบางอย่างหรือว่าเจอใครสักคนที่มีคุณค่าทางจิตใจมากพอจนนิยามสิ่งนั้นหรือคนนั้นอะเป็นเป้าหมายของชีวิตหรือว่าความหมายของชีวิตเราก็ได้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปตามเส้นทางที่เราเดินด้วยนะวันนี้อาจจะเป็นคนนี้แต่อนาคตอาจจะไม่ใช่คนนี้แล้วก็แบบไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองว่าฉันเปลี่ยนไปหรือเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปตลอดว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้ความหมายชีวิตเป็นแบบนี้วันข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงซึ่งไม่ผิดเลยเนาะใช่ไม่ผิดเลยและสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็เดินหน้าต่อเนาะและอีกข้อนึงที่รู้สึกว่าชอบมากๆตอนที่คุยกับน้องแทนเนาะคือเขาบอกว่าลองให้เวลาตัวเองบ้างน้องแทนบอกว่าใน1 วันเนี่ยมนุษย์ใช้เวลาอยู่กับคนรอบตัวเยอะมากๆจนผลกระทบคือเราไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับตัวเองลองพยายามหาเวลาเพื่อค้นหาตัวเองด้วยการอยู่กับตัวเองได้มีการตั้งคำถามเล็กๆกับตัวเองเช่นเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคำถามเล็กๆเหล่านี้ถึงจะเล็กแต่สำคัญมากเพราะมันอาจจะเป็นบันไดไปสู่คำตอบว่าความหมายชีวิตของเราคืออะไรคือเราค่อยๆตั้งคำถามเล็กๆเล็กๆในแต่ละวันโดยที่เราไม่ต้องไปนึกนะว่าเราจะต้องหาความหมายของชีวิตให้ได้หรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันจะไปเองโดยธรรมชาติมันจะมาเองอะไรอย่างนี้ซึ่งในวันนี้มิ้นกับพี่มิ้นก็ได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับความหมายชีวิตแล้วก็ได้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับโลโก้เทอราพีด้วยถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังนะคะมีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์หรือว่ามีข้อคิดเห็นหรือว่ามีวิธีการค้นหาความหมายของชีวิตตัวเองที่ใช้แล้วได้ผลก็สามารถแชร์ได้เต็มที่เลยเพราะว่าพวกเรายินดีรับฟังมากๆแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยที่สำคัญเลยคือมันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาเห็นด้วยค่ะซึ่งในเอพิโซดนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะAlljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android